สวัสดีค่ะโมช่วยอะไรไม่ได้เลยวันนี้นะคะที่จิ๋วพาโมโมมาเล่นมาช่วยทำกันบ้านนะคะโมช่วยอะไรไม่ได้เลยการปฏิบัติตนในโรงเรียนมีอะไรบ้างมีช่วยครูถือของแล้วมีอะไรโมให้ป้าช่วยไหมคะครูห้ามให้ผู้ปกครองช่วยค่ะใช่แต่ให้หมาช่วยได้ป้าเป็นแค่เป็นหมาให้ถามโมสิการปฏิบัติตนในโรงเรียนหนูตอบอะไรบ้างแล้วช่วยครูถือของมันต้องมี3 อย่างเลยค่ะ Thank you ช่วยเก็บขยะนี่ตอบในฐานะหมานะไม่ใช่ผู้ปกครองแล้วหนูเคยช่วยเก็บขยะไหมลูกจริงเหรอช่วยเก็บพวกเศษแบบใบเสร็จหรือว่าเปลือกไอติมอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็หนูกับเพื่อนก็นับ1 2 3แล้วก็พร้อมกันแล้วก็วิ่งถึงล้างมือจีแคมูลขนฟูขึ้นบ้างยังคะนี่ไงอัปเดตข่าวหมาบางทีคนจะไม่บอกว่าตอนนี้หมายังอยู่ดีเปล่าดูสิเนี่ยยังอยู่ดีและสนมากคือที่เคยบอกว่าโมจิไม่สบายเป็นโรคขนร่วงเสร็จแล้วไปโรงพยาบาลสัตว์เล็กที่จุฬาที่โรงพยาบาลสัตว์จุฬาก็ไปรักษาที่นั่นเริ่มด้วยการทำหมันก่อนเพราะว่ามันเป็นที่สายพันธุ์เขาแล้วก็ตัวผู้อะไรอย่างนี้จะเป็นทำหมันลดฮอร์โมนเพศชายเอาเสร็จแล้วก็มีการกินยาคล้ายๆกับผู้ชายหัวล้านอะไรมานี้ป่ะไม่รู้ว่าไม่ใช่ที่ไม่เป็นที่พันน่ะพ่อแม่เขาก็อาจจะเป็นกรรมพันธุ์มาเขาขนร่วงแล้วตอนนี้ดูดิขึ้นมาเยอะแล้วนะเมื่อก่อนที่ตัวนี้ไม่มีนะตรงนี้มันมาปิดหมดแล้วเห็นไหมเนี่ยนี่คือหมอพยาบาลที่โรงพยาบาลสัตว์เล็กจุฬาในอีกไก่เขาพาไปอาทิตย์ละ2 ครั้งเลยนะไปเลเซอร์ขนเนี่ยขึ้นมาตั้งเยอะแล้วนี่มันก็มียังไม่ขึ้นบ้างแต่ว่ามันขึ้นมาเป็นลายๆเมื่อก่อนตรงนี้คือตัวไม่มีเลยนะนี่ดีขึ้นเยอะมากแล้วเวลาออกทีวีเราออกข้างนี้ ตรงนี้ก็จะฟูสวยเหมือนเดิมแล้วตอนที่เขาไม่ค่อยสบายเราก็ไม่อยากถ่ายเขาลงคลิปบ่อยๆเพราะว่าหลายคนก็คงไม่เข้าใจทำไมอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันเป็นโรคของสายพันธุ์มาจากในกรรมพันธุ์ในพันธุ์เขาเองอะไรเงี้ยก็เนี่ยเขาไปทำเลเซอร์นะตอนนี้มันทำฟรีเดือนนึงตอนนี้เป็นไงบ้างแล้วอีกไก่เหลืออีก2 ครั้งเลย2 ครั้งคือที่ได้ทำฟรีเพราะว่าบริษัทเอาเครื่องมาให้โรงพยาบาลทดลองใช้ฟรีแล้วนี่เป็นเหมือนเอาไปเป็นแบบหมาทดลองเป็นหมาอาจารย์นะเป็นหมาอาจารย์ให้นักศึกษาแพทย์มาอะไรอย่างนี้ด้วยหมาอาจารย์สนุกแล้วก็เป็นหมาคือดูว่าเครื่องมันเวิร์กไหมถ้าเกิดเครื่องมันดีเวิร์กคือหมอบอกว่ามันไม่มีผลเสียอยู่แล้วไงถ้าเครื่องมันเวิร์กบางทีโรงพยาบาลอาจจะซื้อเอาไว้รักษาศาสตร์ตอนนี้ถือว่าเวิร์กไหมเขาก็เวิร์กนะเพราะว่าจีขนขึ้นเยอะมากแต่โรงพยาบาลจะซื้อไหมนั่นต้องแล้วแต่โรงพยาบาลแล้วเนี่ยโม่นะตอนนี้ดูสิหน้าดำเนี่ยมีปัญหาหน้าดำเพราะอะไรเธอชอบขโมยกินอาหารเปียกของจีเพราะว่าปกติเราจะให้เขากินทำไมต้องมานั่งตักแม่เขาให้กินอาหารเม็ดแห้งแล้วก็กินน้ำจากไอหลอดอย่างเงี้ยโม่จะหน้าขาวนวลผ่องเป็นยองใยแต่จีกินอาหารเม็ดแล้วเขาไม่เจริญอาหารแล้วเขาก็ตัวผอมทำโน่นทำนี่ก็ไม่ค่อยได้รักษาโน่นนี่ก็ลำบากหมอเลยบอกเปลี่ยนมากินอาหารเปียกพอจีเปลี่ยนมากินอาหารเปียกแล้วเขาเจริญอาหารน้ำหนักก็ขึ้นแล้วก็เลยให้เขากินแต่ถ้าเผลอวางไว้ไม่ได้เลยเผลอปุ๊บนี่แย่งกินหมดฉะนั้นต้องเฝ้าแล้วใครบางทีเราพี่สาก็เผลอไม่ค่อยได้เฝ้าบ้างอะไรบ้างแต่ถ้านั้นแม่ก็จะบอกว่าเฝ้าไว้เลยเพราะว่าไม่งั้นโม่ก็น่าเลอะแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งคือโม่เนี่ยหน้าตาดำตรงนี้ด้วยเมื่อก่อนหน้าขาวใช่ไหมนอกจากปากดำเริ่มไปแย่งอาหารกินตรงนี้ก็ดำก็เลยแบบมันไม่เกี่ยวกับกินข้าวละเพราะว่าตรงนี้มันดำปรากฏว่าไปปรึกษาหมอตอนอีไก่พาจีไปว่าบอกอาการหมอบอยพามาดูเลยเนี่ยคาดว่าจะเป็นโรคน้ำตาอุดตันเพราะว่าเป็นโรคสุดฮิตของมอร์ทิสจะเป็นโรคสุดฮิตคือโรคน้ำตาอุดตันก็คือถ้าไม่เอาเข็มแยงทะลวงให้มันไม่อุดเนี่ย
ก็ต้องหยอดตาก็ทุกวันนี้ก็หยอดตาให้โมมันดีขึ้นเยอะแล้วตอนแรกตัวดำมากอ่ะส่วนเจ้านี่เป็นโรคขนร่วงก็เป็นโรคของสายพันธุ์หมอบอกว่าคือแสดงว่ามันเป็นพันธุ์แท้นะเพราะว่าโรคนี้จะเป็นกับปอมพันธุ์แท้เท่านั้นแต่ที่มันเป็นเนี่ยคุณหมอบอกว่าเพราะว่าพ่อแม่เขาอาจจะใกล้กันไปสายเลือดใกล้กันเกินไปอ่ะ นั่นหมายความว่าอะไร เช่นพ่อแม่เป็นพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยพอแม่ถอยมันก็ถอยตามไม่ใช่ถอยไปตรงนู้น เนาะ หาพี่พิมพ์อ่ะมายืนนั้นอีกเพราะว่าหนูใส่ไอ้ใกล้ทำอะไร ดูอะไรดูกันบ้านเห็นไหมเห็นกี่ยิงดูกันบ้านพี่พิมพ์อ่ะ ยากเลย ดูดิพี่พิมพ์เขาทำอะไรอ่ะยากไหมยากไหมทำได้ไหมไหนวิชาอะไรเนี่ยเป็นกราฟก็คือเลขใช่ไหมคะ